มาเด้อมาเด้อมานั่งล้อมวงกันหน้าสภากาแฟบ้านหน่อยหน้าสวรรค์เฮานี่ล่ะขยับเก้าอี้ไม้เก่าๆเข้ามาใกล้ๆเตาถ่านแน่จิบกาแฟโบราณหอนๆแล้วฟังข่อยสิเว้านิทานกึ่งเรื่องจริงให้ฟังเรื่องนี้มันเริ่มมาดนพ่อๆกับอายุต้นตะเคียนยักษ์ถ่ายหมู่บ้านพุ่นละหมู่บ้านหน่อยหน้าสวรรค์ของเฮานี่นะถ้าเบิ่งในแผนที่สมัยใหม่มันก็คือจุดร้อยต่อเล็กๆระหว่างเพชรบูรณ์กับลพบุรีพุ่นละครับเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาอ้อมล้อมเอาไว้คือจังถ้วยดินเผาใบใหญ่ๆแต่ก่อนสิมาเป็นบ้านเป็นช่องจังซี่มันเริ่มมาจากหยาดเหงื่อกับรอยตีนพล่านของพี่น้องชาวอีสานเฮานี่ล่ะเมื่อหลายสิบปีก่อนพุ่นละทางภาคอีสานบ้านเฮามันแล้งคักแล้งจนดินแตกละแหงปานไล่กะนกพอใหญ่เค้นผู้นำกลุ่มตอนนั้นแกเลยตัดสินใจพาลูกบ้านบ่กี่หลังคาเลื่อนขนจอบขนเสียมกับแนวพันเข่าใส่เกวียนร่อนแรมฝ่าดงพญาเย็นขึ้นมาหวังว่าสิไปตายเอาดาบนาย่างเท้าลัดป่าลัดเขามาจนหอดที่ราบลุ่มหม่องนึงมีตีนเขาสูงคำฟ้ามีน้ำห้วยใสไหลเย็นตลอดปีพอยายเค้นแกเอาขันตักน้ำขึ้นมาซิมดูแล้วว่าอยู่นี่ละสวรรค์บนดินของพวกเฮานั่นล่ะครับจังได้ชื่อว่าบ้านหน่อยหน้าสวรรค์แต่สวรรค์ที่ว่ามันก็บ่ได้มาง่ายๆคือจังเฮาไปซื้อของอยู่หน้าสมัยนั้นป่าแถบนี่ดุคักอีหลีบักเสือเจ้าทินตกกลางคืนต้องสุมไฟไว้รอบๆพอเสียงคำร่ามของบักเสือโผล่มันดังอยู่ข้างๆหัวไม้ไผ่พุ่นละหัวไฟที่เอามาก็ถือมันคาบไปกินทีละโตสองโตจนไทบ้านเกือบสิทอดใจหนีขึ้นบ้านเก่าไข่ปลาไข่จับสันกับพลากชีวิตคนไปกว่าน้อยไข่ดวงแข็งก็รอดไข่ดวงถึงขาดก็ต้องฝังไว้ใต้โค่นไม่ใหญ่หดหูใจคักอีหลีเรื่องเสือเรื่องไข่ก็พอสู่ไหวอยู่ดอกครับใส่ปืนแก๊ปใส่ยาสมุนไพรไปตามเรื่องแต่ที่ไทบ้านย่านที่สุดคือเจ้าทีเจ้าทางมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าช่วงที่เริ่มถางป่าทำหน้าเทื่อแรกมีบักทิศคนหนึ่งในกลุ่มไปเผลอตัดไม้ใหญ่ที่ปูตาเพิ่นหมายเอาไว้คืนนั้นมันละเม่ยางหายเข้าไปในป่าลึกร้องเอื้อนจังไหนก็บ่ขานจนหอดเศร้าจังไปพอมันนั่งตาลอยอยู่บนยอดไม้สูงลิ่วมันเบาว่ามีคนชุดดำมาชวนไปกินงานเลี้ยงอยู่เมืองใหญ่ใต้ดินคนเฮาสิอยู่นี่ได้บ่ใช่แค่ขยันเหยียดหน้าเด้อแต่ต้องหูจักก้มหัวให้ปลาให้เขาแหน่พอยายเค้นแกสอนลูกหลานไว้จังซี่ไทบ้านก็เลยพากันตั้งศาลปู่บ้านขึ้นมาอยู่ทางเขาหมู่บ้านเพื่อบอกกล่าวขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลหุบเขาแห่งนี้ตั้งแต่นั้นมาเรื่องหลายๆก็เริ่มซาลงจนกลายเป็นหมู่บ้านที่สงบสุขมาฮอดซุมื้อนี่แหละครับนี่แหละครับปฐมบทของบ้านหน่อยหน้าสวรรค์แต่อย่าเฝ้าลุกไปไสนะกาแฟยังบ่ทันจืดเลยเทื่อหน้าคอยสิมาเว้าเรื่องอื่นกันต่อมาเด้อมาตื่มกาแฟอีกจักโบกกำลังสิได้ทีเลยเนี่ยมื้อนี้ข่อยมีเรื่องค่าใจสิมาเว้าสู่ฟังเป็นเรื่องที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นย้ำนักย้ำหนาเวลาเฮาย่างเข้าป่าช่วงรอยต่อฤดูฝนกับฤดูแล้งพวกเจ้าเคยได้ยินบ่โบราณเพิ่นว่าไว้ถ้ามื้อใดเจ้าดวงซวยหรือดวงดีก็บ่ฮู้ไปพ่อบักบองหรืองูจงอางโตบักใหญ่มันสู้ข้อตั้งตระงานแล้วในปากมันคาบไข่ขาวๆสู้ขึ้นฟ้าให้เตรียมโตโลดมื้อนั้นล่ะคือสัญญาณอันตรายของหมู่บ้านหน่อยหน้าสวรรค์เฮาเรื่องนี้พ่อยายจันเล่าให้ฟังว่าสมัยเรายังหนุ่มไปหาเห็ดอยู่เทิงเขาโน่นสาวเล่าไปพ่อพญาจงอางโตท่อต้นขาเลื่อยออกมากลางล้านหินแท่นที่มันสิเลื่อยหนีมันกลับสู้ข้อสูงท่วมหัวคนในปากมันคาบไข่ฟ้องหนึ่งไว้แน่นแล้วแง้นหน้าขึ้นเบิ่งฟ้าจ้องอยู่ยังสั่นความเชื่อคนโบราณเชื่อว่างูจงอางมันเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาการที่มันคาบไข่สู้ขึ้นฟ้าคือการกั้นฝนหรือการบอกกล่าวเบื้องบนว่าปีนี้พญาแถนสิบ่ประทานฝนลงมาให้ผลที่ตามมาหลังจากพ่อใหญ่จันพ่อเหตุการณ์นั้นบ่เกิน7 มื้อห้วยที่เคยมีน้ำกระแหงขอดดินที่เคยชุ่มกระแตกระแหงฝนบ่ตกต้องตามฤดูกาลไปเกือบครึ่งปีจนไทบ้านต้องพากันเฮ็ดพิธีขอฝนกันยกใหญ่ถ้าเฮามานั่งวิเคราะห์กันแบบคนสมัยใหม่นั่งจิบกาแฟทกกันเนี่ยมันก็มีแง่คิดอยู่ได้การเตือนภัยธรรมชาติงูมันรับรู้ความร้อนความชื้นได้ดีกว่าคนถ้ามันเริ่มย้ายไข่หรือมีพฤติกรรมแปลกๆก็
ก็แสดงว่าสภาพอากาศมันสิเปลี่ยนขันรุนแรงกุศโลบายสอนคนผู้เฒ่าเพื่อนอาจสิอยากให้ลูกหลานย่านป่าจะได้บ่ไปรบกวนสัตว์ในช่วงว่างไข่และให้เตรียมตัวรับมือกับภัยแล้งเก็บกักน้ำไว้ใส่ประหยัดน้ำตั้งแต่อยู่ในมุ้งพุ่นละงูคาบไข่บ่ได้น่ากลัวทอคนขาดสติพอเยจันเล่าเคยมักเว้าปิดถ่ายแบบนี้เสมอแต่กนายกนิ้วให้ความลี้ลับอยู่อย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่มีคนเห็นงูจงอางคาบไข่ที่หมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์ฝนสิบ่ตกอีหลีครับต่อให้พยากรณ์อากาศบอกว่าพายุสิเข้าก็ตามแต่มันสิขามหมู่บ้านเฮาไปหน้าตาเฉยปานว่ามีกำแพงล่องหุนกันไว้ซั่นล่ะอ้าวเว้ามาซะดนกาแฟเบิดแก้วพอดีเรื่องงูคาบไข่นี่มันก็แค่ส่วนหนึ่งของความเชื่อบ้านเฮาเนาะแต่ถ้าเรื่องนาเนี่ยของจริงอีหลีมาล้อมวงเข้ามาอีกจักหน่อยมือนี่ข่อยสิสัตกาแฟเข้มๆแล้วเล่าเรื่องที่เหตุให้ไทบ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮาขนหัวลุกสั้นจนบกกล้าไปทายหนักตอนกลางคืนมาแล้วเรื่องของพร่านเผ็ดกับบักเสือสมิงขากระเพลกถ้าสิเว้าถึงพร่านเก่งๆในหมู่บ้านเฮาสมัยก่อนบ่มีไผเกินพร่านเผ็ดดอกครับเล่าเป็นคนเงียบๆมีปืนแก็บคู่ใจกระบอกนึงกับตะกุดโทนที่คาดเอวไว้บ่เคยห่างเล่าว่าวิชาอาคมเล่ากับพ่อโตอยู่แต่ก็เกือบเอาชีวิตบ่รอดเพราะบักขากระเพกนี่ล่ะเรื่องมันเริ่มจากงัวควายของไทบ้านถูกลากไปกินคืนละโต2 โตแต่มันแปลกมองไหนหูบ่มันแปลกตรงที่ร้อยตีนครับร้อยตีนเสือโตบักใหญ่แต่มันมีร้อยลากข้างหนึ่งคือจังเสือขาพิการหรือเสือขากระเพลกแต่มันฉลาดโพดมันบ่เคยติดจันกับดักไผเลยแถมยังล่วงพระรานในหมู่บ้านไปหลงป่ามาแล้วหลายคนพรานเพชรแกเลยอาสาจัดการให้เล่าไปเฮ็ดห่างร้านที่นั่งบนต้นไม้อยู่ใกล้ๆซากงัวที่มันกินข้างไว้ตกกลางคืนเดือนดับป่ามืดตื้อมีแต่เสียงจักจั่นเร่ไร่แต่อยู่ดีๆเสียงพวกนั้นก็เงียบกริบบานปิดสวิตพรานเพชรเล่าว่าเล่าได้ยินเสียงฝีเท้าคนอย่างสวบเข้ามาไต่โค่นใหม่แล้วมีเสียงเอิ่นซื่อเล่าเบาๆว่าเพชรลงมาแน่คอยเอาข้าวน้ำมาส่งพ่อใหญ่เค้นเปิ้นให้คอยมาตามเจ้าขึ้นบ้านเสียงนั้นน่ะมันคือเสียงของบักเขียวเพื่อนสนิทเล่าอีหลีครับพรานเพชรเกือบสิย่อนขาลงไปแล้วแต่เล่าเอะใจว่าบักเขียวมันสิกล้าย่างปลาตอนเที่ยงคืนคนเอี่ยวได้จังใดพรานเพชรเล่าเลยท่องคาถาเบิกเนตรแล้วส่องไฟฉายวับลงไปใต้โค่นใหม่สิ่งที่เล่าเห็นบ่ใช้บักเขียวครับแต่มันเป็นเสือโคร่งโตบักไล่พาดกลอนเหลืองอารามแต่ในตามันบ่ใช่ในตาเสือมันเป็นตาคนนี่แหละครับจ้องมองขึ้นมาทั้งห่างปานสิกินเลือดกินเนื้อพรานเพชรบ่รอซ่าเล่าประทับปืนแก็บเล่งใส่หน้าผากมันทันทีเสียงปืนหนังสนันป่าเสือตัวนั้นร้องโฮกเสียงหลงแต่มันก็ยังไว้ขักมันกระโดดหายเข้าไปในพุ่มไม้หนาทิ้งไว้แต่รอยเลือดกับเสียงฝีเท้าหายไปในความมืดเช่ามือต่อมาพรานเพชรพาลูกบ้านตามรอยเลือดมันไปสิ้นสุดอยู่หน้าถ้ำเลือดแต่สิ่งที่พ่อบ่ใช้ซากเสือครับกลับเป็นเสื้อผ้าขาดของคนกับกระดูกงัวเพียบที่น่าตกใจไปกว่านั้นคืออีก2 มื้อต่อมามีข่าวว่าวัดป่าอีกฝั่งหนึ่งของภูเขามีพระธุดงค์แปลกหน้ามาขอพักอาศัยแต่พระรูปนั้นขาพิการเดินกระเพลกแถมที่หน้าผากมีรอยแผลเป็นใหม่ๆคล้ายโดนลูกปืนพอพรานเพชรตามไปสิไปดูหน้าพระรูปนั้นก็หายสาบสูญไปไร้ร่องรอยทิ้งไว้แต่กลิ่นสาบเสือคละคลุ้งไปทั่วกุฏิตั้งแต่นั้นมาพรานเพชรก็บ่ค่อยเข้าป่าลึกอีกเลยล่าว่าเสือสมิงมันจำกลิ่นปืนลาวได้แล้วเอ้ากาแฟกระเบิดเรื่องกระจบพอดีหายไปในความมามื้อนี้คึกคักเป็นพิเศษเนาะกาแฟโบราณใส่นมข้นหวานเยิ้มๆมาเสิร์ฟแล้วจีบแล้วก็ฟังข่อยสิเว้าเรื่องแปลกที่ห้วยน้ำหินภายหมู่บ้านเรื่องของลุงเริ่งกับบักโจ2 อาหลานที่เกือบเอาซื้อไปทิมไว้ริมห้วยเรื่องมันเกิดเมื่อหน้าฝนปีที่แล้วนี่แหละครับลุงเริ่งแกเป็นเซียนปักเบ็ดหาปลาเก่งคักขนาดน้ำคุ้นป่านน้ำล่างตีนแกยังหาปลาคอปลาช่อนโต
บักเอกมาได้มือนั้นแก่ผ้าบักโจหลานชายจากกรุงเทพที่เพิ่งมาเยี่ยมบ้านย่างเลาะริมห้วยน้ำหินสิไปปักเบ็ดน้ำกันลุงเรื่องแกเตรียมเบ็ดไม้ไผ่เหลาอย่างดีเหยื่อก็ใช่เขียดอีโม่เป็นแกปักไว้เลาะริมตะลิงย่ามแรงๆประมาณ20กว่าหลังบอกบักโจว่ามือเศร้าเตรียมโตขูดเกล็ดปลาคอใหญ่ได้เลยบักหลานลุงสิเฮ็ดแปะสะให้กินบักโจก็ดีใจตื่นเต้นใหญ่ย้อนบ่เคยเห็นวิถีไทยบ้านแบบนี้ตกดึกประมาณเที่ยงคืนลุงเรื่องแกนอนบ่หลับเลยส่วนบักโจถือไฟฉายส่องกบออกไปย่ามเบ็ดตรวจเบ็ดเบิ่งก่อนเทื่อปลามันกินสิได้เอาขึ้นมาขังไว้ก่อนพ่อไปหอดหลังแรกเอ้าเบ็ดหายพ่อส่องไฟเบิ่งดีๆปรากฏว่าเบ็ดไม้ไผ่ที่ปักไว้แน่นๆถูกถอนขึ้นมาแล้วก็หักกลางทิ่มไว้มองนั่นเหยื่อเขียดอีโมก็หายเกลี้ยงลุงเรื่องแกเริ่มหน้าถอดสีแกผ้ามันย่างไปเบิ่งหลังที่2ที่3เหมือนกันเบิดครับเบ็ดถูกถอนขึ้นมาอย่างแรงไม้ไผ่ที่ว่าเหนียวถูกหักครึ่งป่านหักไม่จิ้มฟันปลาที่ติดเบ็ดเห็นร่องรอยเกล็ดปลาตกอยู่หายไปเบิดเหลือแต่ซากปลาครึ่งโตที่เหมือนถูกกัดกินแบบสยองบักโจถามเสียงสั่นลุงปลามันแหงเยอะขนาดหักไม่เบ็ดได้เลยเหรอลุงเรื่องแกบ่ตอบแกดึงแขนบักโจให้หมอบลงข้างกอไผ่แล้วดับไฟฉายทันทีก้อยก้อยก้อยเสียงเล็กๆแหลมๆดังมาจากฝั่งตรงข้ามห้วยแสงจันทร์รำไรเผยให้เห็นร่างดำๆโตน้อยๆท่อเด็กน้อยแต่ผอมโซ่ยืนอยู่เทิงขอนไม้มันจับปลาคอใหญ่ขึ้นมาฉีกกินสดๆและก็เอื้อมเอามือเหี่ยวๆมาถอนเบ็ดหลังที่เหลือหักป๊อกทิ่มลงน้ำอย่างรำคาญใจลุงเรื่องบ่รอให้มันย่างขามหอยมาหาดอกครับแกกระซิบเบาๆโจย่างถอยหลังอย่าส่องไฟพอพ่นพุ่มไม่เท่านั้นล่ะครับทั้งลุงทั้งหลานใส่ตีนหมาลื่นตายกลับมาหอดเฮือนลุงเรื่องแกฝ้าวเอาสายสลิงคล้องข้อบักโจทันทีแกเล่าว่ามองนั่นมันเป็นทางผ่านของผีกองกอยหรือพวกผีปลาเจ้าที่หวงของมันบ่ได้อยากกินปลาเฮาดอกแต่มันบ่อยากให้ไผมาล่ำเส้นมองที่มันอยู่การหักเบ็ดทิมคือการไล่แบบสุภาพที่สุดของมันแล้วล่ะครับตั้งแต่มื้อนั้นบักโจบ่กล้าย่างไปริมห้วยตอนกลางคืนอีกเลยส่วนลุงเรื่องแกก็ต้องไปเฮ็ดพิธีขอขมาปลาอยู่หลายมืออ้าวกาแฟเบิดแก้วพอดีเรียงสยองริมห้วยกระจบลงทอนี่ล่ะมามื้อหลังจากที่พานเพชรเคยสาดปืนแก๊ปใส่หน้าผากพระธุดงค์ที่เป็นเสือสมิงจนหนีหายไปข้าวนั่นหลายคนก็นึกว่ามันสิย่านจนบ่กล้ากลับมาเหยียบหมู่บ้านเฮาอีกแต่เปล่าเลยครับบักขากะเพกมันเป็นเสือเจ้าคิดเจ้าแค้นมันบ่ย่อมจบง่ายๆช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาไทบ้านที่ออกไปเก็บฟืนชายปลาเริ่มได้กินแปลกๆมันบ่ใส่กินขี้เจียหรือกินหมาเนาแต่มันเป็นกินสาบเสือที่รุนแรงคักลอยมาตามลมหนาวปานมีใครเอาเนื้อเนามาแขวนไว้เทิงยอดไม้พานเพชรแกนั่งจิบกาแฟอยู่หม่องนี่ล่ะมื้อวานแกเว้าให้ฟังว่ามันกลับมาแล้วข่อยฮู้กินอาคมเนาๆแบบนี้มีแต่บักขากะเพกตัวเดียวที่เฮ็ดให้ไทบ้านขวัญผวาที่สุดก็คือมื้อเช้านี่พ่อใหญ่เค้นแกไปไหว้ศาลปูบ้านทางเข้าหมู่บ้านแกไปพ่อรอยเล็บเสือขนาดบักใหญ่ขวดลงบนเสาไม้ศาลจนเนื้อไม้ฉีกขาดเป็นทางง่าว300มันแปลกมองใดหูบ่มันแปลกมองว่ารอยเล็บนั่นมันมีรอยลากไปข้างนึงแม่นแล้วครับมันคือรอยจากตีนคางที่กระเพกของมันนั่นล่ะคือจังมันสิบอกว่ากูยังบ่ตายและกูมาหอดหน้าบ้านพวกมึงแล้วมื้อคืนว่านผ่านเพชรแกบ่นอนครับแกเอาปืนแก๊ปคู่ใจที่ลงอาคมใหม่ย่างเลาะแนวลั่วไม้ไผ่ชายปลาคนเดียวแกเล่าว่าพอย่างไปหอดกอไผ่ท้ายวัดแกได้ยินเสียงกะเพกกะเพกกะเพกเสียงฝีเท้านักๆย่างย่ำใบไม้แห้งอยู่ข้างหลังแกพอแกหันควับไปส่องไฟฉายสิ่งที่เห็นมีเพียงยอดหญ้าที่ไว้เอมแต่พอมองขึ้นไปเทิงกิ่งไม้ใหญ่แกเห็นดวงตาสีเหลืองอำพันคู่หนึ่งจ้องเขม็งลงมาผ่านเพชรแกบ่ฝ้าวสัตว์ปืนครับแกพนมมือสวดคาถาพางตัวแล้วเว้าเบาๆว่ามึงกับกูมีกรรมต่อกันแต่มึงอย่ามาเบียดเบียนไทบ้านถ้ามึงบ่ถอยข้าวนาข่อยสิบ่ใช่แค่ลูกตะกัวแต่มันสิเป็นเหล็กไหลไฟปลาไล่กัน
พอกินค่ำเว้าแก่ดวงตาคู่นั่นก็วับหายไปพร้อมเสียงคำล่ามต่ำๆในข้อที่ฟังดูคล้ายเสียงหัวเราะของคนสยองคักอีหลีมือนี่ผ่านเพชรก็เลยต้องไปหาซื้อมะนาวกับวานไฟมาอาบลูกปืนเตรียมไว้เล่าว่าข้าวนี่มันบ่มาเล่นๆมันมาเพื่อสิเอาชีวิตผ่านคูปรับให้ได้หมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮาช่วงนี้เลยต้องเข้าเว้นย่ามกันแข็งขันขึ้นเอาเว้าแล้วก็ขนขิ้งลุกขนลุกคือกันเนาะกาแฟเบิดพอดีเรื่องบักขากะเพกนี่มันทาสีเหย้าซะแล้วล่ะครับเรื่องมันเกิดขึ้นย่ามดึกสงัดหลังจากที่พร่านเพชรแกประกาศกล่าวสิออกล่าบักขากะเพกไทบ้านกับพากันปิดบ้านเงียบสนิทแม้แต่หมากับบ่กล้าเห่าแต่ว่าบักโจหลานชายลุงเริ่งที่เพิ่งหนีผีกองก๋อยมาคราวก่อนมือนี่มันเกิดอาการคาซึกบุกปวดท้องนักกลางดึกครับส่วมสมัยก่อนบ้านเฮ้ามันก็อยู่ซอกขางเฮืองพุ่นละเนาะบักโจกะย่านแต่มันก็กลั่นบ่ไหวเลยหยิบมีดอิโต้คมกริบของลุงเรื่องที่ว่างอยู่ข้างเตาไฟถือติดมือไปเพื่อใจเสียย่างยองไปแถวพุ่มกล้วยข้างสวมขณะที่บักโจกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ในห้องน้ำสังกะสีเก่าๆแก๊กแก๊กมันก็ได้ยินเสียงกระเพกย่างวนเวียนอยู่รอบห้องน้ำกลิ่นสาบเสือรุนแรงคักปันหมาเนาบักโจเล่าว่าตอนนั้นมันแข็งไปเบิดทั้งโตล่มหายใจกระแทบสิบ่กล้าหายใจบักขากระเพกมันคงนึกว่าเหยื่อคนนี่สิเขี้ยวง่ายๆมันเลยพยายามสอดเล็บเอาตีนหน้าตะกุยฝาสังกะสีให้เปิดออกเสียงสังกะสีเสียดสีกันดังครืดจนบักโจทนบ่ไหวความย่านมันเปลี่ยนเป็นความโมโหพอสังกะสีผะเตือออกบักเสือสมิงมันก็หมุนโตสิเอาหางฟาดหรือสิสอดโตเข้ามานี่ล่ะจังหวะนั้นหางบักเอกของมันที่ไล่พาดก่อนเหลืองดำก็สะบัดวับเข้ามาในร่องสังกะสีพอดีบักโจบ่รอซ่าครับมันหลับหูหลับตาเงื้อมีดอิโต้ขึ้นสุดแขนแล้วฟันลงไปเต็มแห้งฉับเสียงร้องบ่ใจเสียงเสือธรรมดาครับแต่มันเป็นเสียงกึ่งคนกึ่งสัตว์ร้องโหยหวนปันฟ้าสิถล่มบักโจทีประตูห้องน้ำสังกะสีออกไปเบิงเห็นร่างดำๆทะมึนกระโดดข้ามรั้วลวดน้ำหนีเข้าป่าไปแบบบ่คิดชีวิตเสียงฝีเท้ากระเพกหายไปอย่างรวดเร็วอาดลาดเหลือทิ้งไว้แต่ปลายหางเสือยาวเกือบศอกตกจมกองเลือดอยู่หน้าสวมพ่อเศร้ามาพรานเพชรก็มาดูหลักฐานแกถึงกับอ้าปากข้างพร่างหัวรอกกากโอ้ยบักโจเอ้ยมึงเฮ็ดสิ่งที่พรานทั้งจังหวัดเฮ็ดบ่ได้มึงตัดหางเสือสมิงอาคมขาดพรานเพชรแกบอกว่าเสือสมิงถ้าหางขาดอาคมสิเสื่อมไปเกิงหนึ่งแถมยังเสียศักดิ์ศรีคักอีหลีตั้งแต่มือนั่นมาไทบ้านน้อยหน้าสวรรค์ก็เลยเปลี่ยนชื่อเรียกมันใหม่จากที่เคยเรียกแบบย่านว่าบักขากระเพกก็กลายเป็นเรียกบักหางกูดกันทั้งหมู่บ้านคนมีวิชากระสู่คนมีดวงกับมีดโตบ่ได้ดอกลุงเริงเว้าพร่างตบไหล่หลานชายอย่างภูมิใจแต่เรื่องมันสิจบแค่นี้บ่เสือสมิงที่เสียหางไปมันต้องแค้นแสนแค้นแน่นอนกาแฟหอยกระเบิดพอดีเรื่องบักโจตัดหางเสือเนี่ยกลายเป็นตำนานบทใหม่ของหมู่บ้านเฮาไปแล้วล่ะครับมาพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศดีคักกลิ่นหอมข้าวจีท่าไข่ลอยมาแต่ไกลจิบกาแฟดำขมๆแกล้มข้าวจีฮ้อนๆมันเข้ากันคักอีหลีมื้อนี้ข่อยสิเว้าเรื่องบุญใหญ่ของหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮาคือพิธีทำขวัญเขาแต่ว่ามันบ่ใช่พิธีธรรมดาเพราะมื้อนั้นมีแขกที่บ่มีไผอยากเอิ้นมารวมงานนำหลังจากเหตุการณ์บักโจ้ตัดหางเสือหมิงขาดกระจุยหมู่บ้านเฮาก็กลับมาสงบสุขชั่วคราวเขาในหน้าก็เหลืองอารามเต็มทงพ่อใหญ่เคียนเลยบอกว่าปีนี้เข้าป่าอาหารเฮาสมบูรณ์คักต้องเฮ็ดพิธีทำขวัญเขาบูชาแม่โพธิ์ศพให้ยิ่งใหญ่แน่จักสิได้คุ้มครองพวกเฮาไทบ้านพากันเอาข้าวไหม้มากองร่วมกันที่ลานบ้านพ่อใหญ่เคียนมีผ่านบายสีดอกไม้ธูปเทียนขบวนใหญ่เสียงแค้นดังจวดสร้างความมวลซื่นไปทั่วลุงเลิ่งกับผ้าบักโจมารวมงานนำ
บักโจ้มันก็ยืดอกภูมิใจเพราะซุมือนี่ไผๆก็เอิ้นมันว่ามือปราบหางกุดขณะที่พราหมณ์ประจำหมู่บ้านกำลังสวดอัญเชิญขวัญเขามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญแม่โพศพให้มาอยู่เนื้ออยู่นวลอย่าได้หนีไปป่าลึกอย่าได้หนีไปดงนาอยู่ดีๆลมพัดวึบหนึ่งจนเทียนเกือบดับกลิ่นสาบจางๆลอยมาเตะจมูกผ่านเพชรล่าวสะดุ้งหันไปเบิงทางท้ายแถวมีชายคนหนึ่งย่างกระเพิกกระเพกเข้ามาในงานหน้าตาซีดเสี้ยวปานคนบ่มีเลือดใส่เสื้อหมอหอมขาดที่สำคัญคือเล่าเอาผ้าขาวมาพันเอวหนาเตอะคือจังปกปิดหยังบางอย่างไว้ข้างหลังชายคนนั้นเดินมายุดอยู่หน้าเข้ากองแล้วก็ก้มลงกราบแบบเงียบๆเล่าบ่ปากบ่เว้ากับไผแต่สายตาเล่ามันว้าววับป่านตาแมวในความมืดจ้องมองไปที่บักโจ้ที่นั่งเคี่ยวข้าวต้มมัดอยู่บ่ว่างตาพอยายเคียนเห็นแขกแปลกหน้าก็ตามนิสัยไทบ้านเฮาล่ะครับมีน้ำใจเสมอเอาพ่อออกมาแต่ไสน้อมากินข้าวน้ำกันก่อนมื้อนี้บุญใหญ่แม่โพศพพอยายเคียนยื่นปั้นข้าวเหนียวกับลาบเท่าให้ชายคนนั้นรับปั้นเข้าไปแต่มือที่ยื่นออกมามันมีขนดกดำยาวและปลายนิ้วดูแหลมผิดมนุษย์เล่ากินข้าวเหนียวเข้าไปคำใหญ่แล้วหันมาสบตากับพานเพชรพร้อมกับสะแยะยิ้มเห็นเขียวแหลมเล็กน้อยก่อนสิเว้าเสียงแหบพร่าว่าข้าวหมู่บ้านมึงมันหวานดีแต่ระวังเด้อของที่มึงเอาไปจากกูสิมาเอาคืนในรูปแบบที่มึงสิคาดบ่ถึงเว้าจบเล่ากะย่างกะเพกหายเข้าไปในกลุ่มควันไฟที่ชาวบ้านสุมไว้ไล่ยุ่งเพียงครู่เดียวพรานเพชรฟ้าวซองไฟตามไปปรากฏว่าบ่มีร่องรอยคนยางมีแต่รอยตีนเสือที่บ่มีหางลากเป็นทางหายไปในป่าเข้มมื้อนั้นงานบุญที่เคยมวนซืนกะกรอยลงทันทีพรานเพชรบอกว่าบักหางกุดมันบ่ได้มาฆ่าคนมื้อนี้แต่มันมาขอขมาแม่โพศพเพื่อขอคืนอาคมและมาคู่ไอ้บักโจ้โดยเฉพาะไทบ้านเลยต้องเอาข้าวสารเสกมาโรยรอบล้านเขาและเพิ่มเว้นย่ามเป็น2 เท่าเพราะหู้ดีว่าสงครามระหว่างคนกับเสือหมิงมันยังบ่จบง่ายแน่นอนเอาเรื่องมันซักสิตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะจ่าแฟ่เบิดแก้วพอดีสังเกตดูเด้อไข่ย่างกระเพกเข้ามาในหมู่บ้านช่วงนี้อย่าเฝ้าไปทักเล่าซั่วๆล่ะซั่วมาพี่น้องขยับเก้าอี้ใหม่เข้ามาใกล้ๆเตาถ่านนะมื้อนี้กาแฟข่อยบ่ได้ใส่นมดอกพอเรื่องที่สิเว้ามื้อนี้มันขมและอาถรรพ์ทักเป็นเรื่องของบักโอมเด็กน้อยขี้ดื้อประจำหมู่บ้านนาสวรรค์เฮานี่ล่ะที่เกือบสิบ่ได้กลับมาเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ย้อนความปากบ่อนและบ่รู้ความเรื่องมันเกิดเมื่อวันศีลใหญ่วันพระที่ผ่านมานี่เองครับบักโอมมันก็เป็นเด็กน้อยส้นๆตามประสานี่ล่ะมื้อนั้นมันพาหมู่พวก 2-3 คนไปเล่นเตยเล่นไล่จับอยู่แถวชายป่าหลังหมู่บ้านมองที่มีต้นตะเคียนยักษ์ต้นหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่มองนั่นไทบ้านเพิ่นย่านกันคักบ่มีไผกล้าไปเฮ็ดสกปรกใส่ดอกพ่อเล่นกันจนเมื่อยบักโอมมันก็ปวดเหี่ยวขึ้นมาแทนที่สิย่างกลับบ้านหรือไปหาพุ่มไม้เตี้ยๆมันดันนึกคึกหยังบ่ฮู้ย่างไปที่เงาต้นตะเคียนใหญ่ที่มีผ่า3 สีพันอยู่แล้วก็งัดออกมาเหี่ยวใส่รากไม้ป่านเป็นส่วนตัวหมู่มันเห็นกับพากันห้องหามเฮ้ยโอมอย่าเฮ็ดจังสั้นเดี๋ยวเจ้าแม่เพิ่นสูญเด้บอกโอมมันก็หัวเราะเอิกอากเจ้าแม่อะไรล่ะมีแต่ต้นไม้นี่ล่ะเยี่ยวใส่ก็สิได้เป็นปุ๋ยไงมันเว้าจบกับสะบัดตูดเดินหนีไปเล่นต่อพอตกแล้งพ่อแม่บอกโอมก็เอื้อนหาลูกสิให้มากินข้าวโอมเอ้ยโอมกลับบ้านลูกเอื้อนจังไดก็บ่มีเสียงหมู่ที่เล่นน้ำกันก็บอกว่าเห็นมันยางว่นอยู่แถวต้นตะเคียนนั่นล่ะครับแต่มันบ่ยอมยางออกมาไทบ้านก็เลยพากันถือไฟฉายถือคบไฟออกตามหายางว่นรอบต้นตะเคียนเป็น10 รอบห้องเอื้อนจนข้อแห้งกระบ่พอจนพรานเพชรก็ต้องลงมาดูเองพรานเพชรเล่าหย่อนยาสูบเข้าปากแล้วพ่นควันปุ๋ยเล่าเว้าเสียงเข้มว่าบ่มันหายไปไสดอกมันนั่งอยู่นี่ล่ะแต่มันโดนผีหลักซ่อนปิดตาพวกเฮาไว้พรานเพชรแกให้พ่อบักโอมไปเอากระด้งมาตีระฆังดังป๊อกแล้วสั่งให้แม่มันถอดเสื้อผ้าแล้วใส่กลับด้าน
เป็นกุศโลบายแก้เคล็ดผีบังตาพร้อมกับเอาธูปเทียนมาขอขมาที่เงาต้นตะเคียนพอพรานเพชรเล่ารายม่วนจบแล้วเอาใบหนาดฟาดลงไปที่อากาศว่างๆข้างต้นตะเคียนโอ้ยเสียงบอกโอมร้องจากดังขึ้นมาทันทีสิ่งที่ไทบ้านเห็นคือบอกโอมนั่งคุดคู่อยู่ในซอกรากไม้ตะเคียนนั่นแหละครับทั้งที่ตอนแรกทุกคนยางพานมองนี่บ่รู้จัก10 รอบกะแนมบ่เห็นบอกโอมมันสภาพหน้าซีดเซี่ยวตาลอยมันว่าผมเห็นพวกแม่ย่างผ่านไปมาผมฮ้องเอิ้นจนเจ็บคอก็ไม่มีใครหันมองแล้วมีผู้หญิงชุดเขียวๆหน้าสวยแต่ตาแดงกำมายืนเหยียบหัวผมไว้บอกให้ลุกไปไสหลังจากคืนนั้นบักโอมกับไข่หัวโกรนอยู่หลายมือพอใหญ่เค้นเลยต้องทำพิธีรับขวัญแล้วสร้างให้เด็กน้อยทุกคนบ่ให้ไปเล่นหม่องนั่นอีกเด็ดขาดลาว่าป่ากับมีเจ้าเขาขมีนายอย่าไปซอลอยึกยะในหม่องที่บ่ควรยึกยะอ้าวเว้าแล้วก็อย่าไปเหี่ยวสุ่มซ่ามเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิหาว่าสภาพกาแฟบ่เตือนกาแฟเบิดพอดีเรื่องบอกโอมก็จบลงแบบวุดวิดโอ้ยมื้อนี้ข่อยหัวหลอจนท้องแข็งขอกินกาแฟแก้สำลักเนี่ยเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่มีเรื่องสยองขวัญดราม่าดอกมีแต่เรื่องหาขี้แตกขี้แตนของพวกเด็กน้อยนักเรียนที่มาเข้าค่ายลูกเสืออยู่โรงเรียนบ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮานี่ล่ะเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องตลกประจำหมู่บ้านไปฮอดซุมื้อนี้ย้อนนั่นกลับไปสมัย10 กว่าปีก่อนพุ่นล่ะสมัยที่ไฟฟ้ายังเข้าบ่ถึงซอกตืบหมู่บ้านเฮาคักปานใดทางย่างก็มืดตื้อมีแต่แสงเดือนแสงดาวช่วงนั้นโรงเรียนเพิ่นจัดเข้าค่ายลูกเสือเนตรนาลีมีเด็กน้อยจากหมู่บ้านใกล้เคียงมาโฮมกันเพียบระเบียบลูกเสือมันก็คักเนาะตี5เป๊ะอาจารย์ฝึกกระเป๋านกหวีดดังปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดปลุกเด็กน้อยลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตาแล้วก็พากันออกกำลังกายโดยการย่างกึ่งวิ่งเลาะรอบหมู่บ้านโดยเส้นทางบังคับก็คือต้องผ่านหน้าวัดป่าหน่อยนาสวรรค์บักโจเจ้าเก่าสมัยนั้นมันก็เป็นลูกเสือสำรองน้ำเขาก็พากันวิ่งเยาะเลี้ยงแถวต่อลึกผ้าพันข้อสีเหลืองปลิววันท่ามกลางหมอกจางๆย่ามเสาที่หนาวสั่นจักพอขบวนลูกเสือย่างก่ายผ่านหน้าวัดบักโอมเด็กน้อยขี้ดื้อที่อยู่หน้าแถวกระดันตาดีหรือตาถั่วกระบ่ฮู้ไปเห็นเงาดำๆสูงใหญ่ยืนตะงานอยู่ข้างศาลาการประเรียนที่มืดเงานั้นยืนนิ่งบ่ไหวติงในมือเหมือนถือของเงาๆบางอย่างพอกุมลูกเสือย่างเข้าไปใกล้เงาดำนั้นก็ค่อยๆขยับตัวบักโอมก็ห้องสุดเสียงว้าผีหลอกผีเป็ดยืนอยู่ข้างศาลาพูนเท่านั้นก็ครับพี่น้องสัญชาตญาณลูกเสือไทยเสียชีพอย่าเสียสัตว์แต่ถ้าพ่อผีเสียสัตว์กระสร้างมันวิ่งสิเด็กหน่อยทั้งกองลอยแต่กระเจิงบ่มีฉินดีไผวิ่งเร็วหนีหลอดไผวิ่งซ่าก็ล่มกิ้งล่มหงายกองอำนวยการค่ายลูกเสือแทบแตกอาจารย์ฝึกก็นึกว่าเสือสมิงขากระเพกกลับมาปวนเลยรีบหยิบปืนแก๊ปวิ่งออกไปดูอย่างไวพ่ออาจารย์ฝึกกับพานเพชรวิ่งไปหอดหน้าวัดพร้อมกับไฟฉายกระบอกบักใหญ่ส่องวับเข้าไปที่ศาลาสิ่งที่พ่อบ่ใช่ผีเป็ดหรือเสือสมิงที่ใดครับแต่มันคือหลวงพ่อชุ่มเจ้าอาวาสวัดเฮานี่ล่ะท่านเพิ่งทำวัดเสาเสร็จก็เลยเดินลุกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ยืนถือไม้กวาดทั้งมะพร้าวอันยาวๆสิมากวาดล้านวัดพอดีหลวงพ่อเพิ่งก็ยืนงงว่าเด็กหน่อยมันสิวิ่งหนีท่านเฮ็ดหยังท่านเลยเว้าเสียงนิ่มๆว่าอ้าวพวกมึงสิฟ้าววิ่งไปไสละลูกหลานหลวงพ่อสิถามเฉยๆว่ามาเข้าค่ายมื้อนี้มีข้าวกินกันหรือยังผ่านเพชรกับอาจารย์ฝึกกันเลยพักกันขำกากจนเกือบล่มพับส่วนพวกบักโจบักโอมน่ะเหลือนั่งหน้าซีดเสี่ยวอยู่หน้าค่ายโดนซ่อมทำโทษให้กระโดดตบอีกคนละ100 เทียฐานที่ดูถูกสายตาหลวงประชุมว่าเป็นผีเปรตเอาเรื่อง55ประจำหมู่บ้านเฮาก็มีจังสี่ล่ะครับบางที่สิ่งที่เฮาย่านมันก็แค่ความคิดเฮาเองนั่นล่ะแต่ยังว่าล่ะเนาะตีหายมืดไผสิไปคิดว่าหลวงพ่อสิขยันออกมากวดวัดไว้ปานนั้นกาแฟเบิดพอดีเรื่องลูกเสือวิ่งหนีหลวงพ่อก็จบลงเท่านี้ล่ะมาพี่น้องมื้อนี้เทกาแฟใส่จานรองแล้วสดฮ้อนๆให้มันสะใจแน่เรื่องที่ข่อยสิเว้ามื้อนี้มันเริ่มสิเข้มข้นขึ้นแล้วเพราะว่าหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮาบ่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวคือเก่าป่าที่เคยทึบก็เริ่มถูกถางมีหมู่บ้านน้อยหมู่บ้านใหญ่เกิดไม่ล้อมรอบทั้งไทยลพบุรีไทยเพชรบูรณ์ย้ายเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันเป็นพวนพ
พอมันมีคนหลายขึ้นมันก็บ่ได้มีแค่ชาวไร่ชาวนาธรรมดาได้พี่น้องพวกที่มีของพวกพ่อมดหมอผีจากต่างถิ่นก็ย้ายเข้ามานำบ้างก็มาดีบ้างก็มาเพื่อสิแผ่อิทธิพลหวังว่าสิมาเป็นใหญ่ในเขตดงพญาเย็นแห่งนี้มีหมอผีคนหนึ่งชื่อว่าอาจารย์เข้มย้ายมาอยู่หมู่บ้านข้างๆเล่าคนลือกันว่าเล่ามีวิชาอาคมมนต์ดำเลี้ยงกุมารทองเลี้ยงผีพ่ายคักๆย่างไปไสมีแต่คนย่านอาจารย์เข้มเล่าได้ยินชื่อเสียงหมู่บ้านเฮาว่ามีพ่อใหญ่จันเป็นหมอถ้ำสายขาวที่ไทยบ้านเคารพคักลาวเลยนึกอยากลองดีอยากฮู้ว่าวิชาทางน้อยนาสวรรค์สิแน่สัตว์สิใดคืนวันอังคารมื้อหนึ่งขณะที่พ่อใหญ่จันแกกำลังนั่งสมาธิอยู่เทิงเฮือนอยู่ดีๆลมหัวกุดกับพัดวุบเข้ามาป่านสิงยกหลังคาเฮือนหนีกลิ่นหมาเน่าลอยคละคลุ้งพ่อใหญ่จันแกค่อยๆลืมตาขึ้นแกเห็นตะปูสนิมเคเลอะ4-5 ตัวว่างเลี่ยงกันอยู่ตรงหน้าแกปานมีคนเอามาว่างไว้ล่ะพี่น้องบ่ใส่แค่นั้นเด้ออยู่ล้านบ้านข้างล่างมีเสียงสัตว์เดินย่ำใบไม้นักๆพ่อใหญ่จันซองไฟสายลงไปเบิงเห็นเป็นหุ่นพยนต์รูปร่างคือคนโตบักใหญ่ทำมาจากหญ้าคาพันด้วยได้สายสิญจน์สีดำยืนจ้องหน้าแกอยู่ย่างน่ากลัวพ่อใหญ่จันแกบ่ตกใจก็ดีใจดอกพี่น้องแกหยิบน้ำมนต์ที่ปลุกเสกไว้ในขันสำริดขึ้นมาแล้วหยิบใบหนาดจุ่มน้ำมนต์สะบัดพรึบออกไปปากกระลายคาถาเบาๆว่านะโมพุทธายะของตำยามาใกล้ของจันไล่ยามาต้องพอสิ้นเสียงแกหุ่นพยนต์ตัวนั้นก็ไฟลุกพรึบขึ้นมาเองปานโดนน้ำมันลาดเสียงฮองหวยหวนดังแว่วมาตามลมแต่บ่ใช่เสียงสัตว์พี่น้องเป็นเสียงของอาจารย์เข้มที่แอบซุ่มอยู่ชายป่าพุ่นละอาจารย์เข้มเล่าพยายามสัตว์เบี้ยแก้และปล่อยควายธนูมาอีกชุดไงแต่มันแปลกคักควายธนูที่ว่าดุพ่อวิ่งเขามาเขตบ้านพ่อใหญ่จันกลับหยุดกึกแล้วป้มกินยานาตาเฉยป่านว่าอาคมมนต์ดำมันสลายไปเบิดเมื่อเจอความสงบของหมอถ้ำสายขาวอย่างแก่เศร้ามือต่อมามีคนไปพ่ออาจารย์เข้มนอนสลบสลายอยู่ข้างทางเขาหมู่บ้านน้อยนาสวรรค์หน้าตาแกบวมเป้งปานโดนพึ่งต่อยพ่อใหญ่จันแกย่างไปหาแล้วเว้าสันๆว่าอาจารย์วิชามีไว้ช่วยคนบ่ใช่มีไว้คมคนถ้ายังบ่หยุดสิหาว่าข่อยบ่เตือนเด้อตั้งแต่มือนั้นอาจารย์เข้มก็เก็บเข่าเก็บของหนีหายไปทางผ่านกระต่ายพุ่นล่ะครับบอกกล้ามายุ่งกับหมู่บ้านเฮาอีกเลยไทบ้านก็เลยยิ่งศรัทธาพ่อใหญ่จันเพิ่มขึ้นไปอีกเอ้าเว้าแล้วก็สะใจเนาะกาแฟเบิดพอดีพี่น้องเห็นบ่ว่าธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอแต่ว่าหมู่บ้านข้างๆที่เกิดขึ้นไม่น่ะมันบ่ได้มีแค่หมอผีได้ลือกันว่ามีพร่านป่าใจบาปเข้ามาล่าสัตว์จนป่าอาถรรพ์สิลงโทษอีกแล้วมาพี่น้องขยับเก้าอี้ใหม่เขามาใกล้ๆเตาถ่านแน่มื้อนี้กาแฟข่อยบ่ได้ใส่น้ำตาลดอกเพราะว่าเรื่องที่สิเว้ามื้อนี้มันขมและอาถรรพ์คักเป็นเรื่องของพวกนักเลงบ้านขอนหมู่บ้านข้างๆที่อยู่ห่างออกไปคนละฝากเขาพุ่นละพวกนี้มันนึกว่าเจ้าของเก่งคักสิมาลองดีกับคนบ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮาแต่สุดท้ายก็โดนปู่บ้านสั่งสอนจนเยี่ยวราดกางเกงพวกบ้านขอนนี่นะมันขึ้นซื้อเรื่องความพ่านมาแต่ใดแต่ไรแล้วมีบักเสือขาวเป็นหัวโจกแล้วเป็นคนตัวใหญ่หนังเหนียวเพิ่นว่าสั่นเด้พาลูกน้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ห่างเสียงดังแป๊ดข้ามเขามาสิมาหาเรื่องบักทิดหนุ่มน้อยบ้านเฮาย้อนว่าไปจีบสาวบ้านเดียวกันมื้อนั้นบักทิดมันย่างกลับจากหน้ามาฮอดแถวศาลปู่บ้านทางเข้าหมู่บ้านพอดีพวกบักเสือขาว 4-5 คนก็ขี่รถมาดักหน้าดักหลังบักเสือขาวมันย่างลงมาว่างมาดนักเลงข่มขู่บักทิดสารพัดแต่มันบ่แม่นแค่หาเรื่องคนใดแต่มันดันล่ามปามไปฮอดสิงศักดิ์สิทธิ์บักเสือขาวมันแนมไปทางศาลปู่บ้านที่เป็นไม้เก่าๆมีผ้า3 สีพันอยู่มันก็หัวเราะเอิกอากแล้วเว้าว่าหมู่บ้านมึงมันมีแต่ของคล่ำคือศาลใหม่ห่างๆจังสีสิคุ้มครองไผได้วะถ้าปู่บ้านมึงเก่งจริงก็ให้ออกมาขวางกูเบิ่งแน่ซะนะเว้าจบมันก็ถมน้ำลายพรวดลงหน้าศาลปู่บ้านต่อหน้าต่อตาบักทิดสิ้นคำเว้ามันเท่านั้นล่ะพี่น้องอยู่ดีๆท้องฟ้าที่เคยแจ้งจางปางก็มืดครึ้มขึ้นมาทันทีลมหัวกุดผัดวึบวับปานว่าสิหอบเอาคนหนีกลิ่นถูกหอมเย็นๆปนกับกลิ่นสาบเสือลอยคละคลุ้งไปเบิดบักเสือขาวที่เคยซ่าก็ยื่นตัวแข็งถือตาเล่าเบิกโพร่งปานเห็นผี
เราเห็นทางย่างธรรมดากลายเป็นเหวลึกบักใหญ่ที่มีขวากน้ำคมกริบอยู่ข้างล่างเราก้าวขาไปไสก็บ่ออกป่านโดนธรณีสูบไว้ลูกน้องบักเสือขาวกับพากันเห็นแปลกๆคือกันบางคนเห็นงูจงอางตัวบักเอกเลื่อยพันข้อเจ้าของอยู่ทั้งที่จริงๆมันคือเครือเขาวันบางคนเห็นคนแก่ร่างบักใหญ่ถัดดอกไม้แดงนุ่งสโลงแดงถือดาบเล็กน้ำพียาวเฟื่อยยืนจ้องหน้าอยู่เทิงศาลบักเสือขาวร้องไห้โฮกออกมาปานเด็กหน่อยเราสุดตัวลงกราบกรานพื้นดินปากกระสั่นพะงับปู่จ๋าหลานผิดไปแล้วปู่เอ้ยอย่าเอาชีวิตหลานเลยหลานปากหมาหลานมันเลวหลานยอมแล้วสภาพนักเลงบ้านขอนในตอนนั้นแหละพี่น้องเหี่ยวราดกางเกงจนเปียกโชกไร้สิ้นลายนักเลงที่เคยคุยไว้เบิดพอลุ่มสงบลงพวกมันก็พากันกระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ถีบสตาร์ทรถสั้นงกหนีปานหมาโดนน้ำร้อนลวกบางคนก็ตกคันหน้าหัวทิ่มหัวต่ำสภาพดูบ่ได้เลยล่ะบักทิดที่ยืนงงอยู่นั่นก็เห็นแต่พวกมันดิ้นพลาดอยู่คนเดียวทั้งที่บ่มีไผไปเฮ็ดหยังมันตั้งแต่มื้อนั้นมานักเลงบ้านขอนบ่มีไผกล้าย่างกลายมาทางหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮาอีกเลยพรานเพชรแกเว้าปิดท้ายว่าปู่บ้านเพิ่นบ่ได้ใจร้ายดอกแต่เพิ่นบ่มักคนผ่านที่มาเบียดเบียนลูกหลานเพิ่นและที่สำคัญอย่าไปปากพล่อยใส่หม่องที่เฮาบ่ฮู้จักดีเอ้าเรื่องนักเลงตกสะเก็ดกระจบลงท่อนนี่ล่ะกาแฟก็เบิดพอดีสะใจบ่พี่น้องมาพี่น้องขยับมานั่งเข้ามาอีกจักหน่อยมื้อนี้กาแฟบ่ต้องใส่น้ำตาลดอกเพราะว่าเรื่องของตาซิดขี่เมาประจำหมู่บ้านเฮาเนี่ยมันหวานอมขมกลืนคักเรื่องนี้มันพิสูจน์ให้เห็นว่าเหล้าขาวก็สู้ของขลังบ่ได้และความซวยมักสิมาในคราบของมิตรภาพกลางดึกเสมอพวกเจ้าก็ฮู้อยู่ว่าตาซิดแก่เล่าเป็นคนจังใดงานการบ่เน้นแต่สมาคมดื่มสุรามื้อนั้นแกแวะไปหาเซียวแก่ที่บ้านขอนหมู่บ้านนักเลงที่เพิ่งโดนปู่บ้านสั่งสอนไปนั่นละซัดเหล้าขาวกันปานน้ำเปล่าจนดึกดื่นเที่ยงคืนแกกระแบกสังขารข้ามเขายางกับบ้านหน่อยหน้าสวรรค์เฮาคนเดียวยางมาหอดทางโค้งชายป่ากลิ่นสาบป่าก็แห้งลมก็เย็นตาซิดแกก็เริ่มตึงคักขาเปลี่ยย่างบ่ไหวเลยแวะเข้าไปนั่งพักที่ศาลาไม้เก่าๆข้างทางแกก็ยิบเหล้าขาวกักที่เหลือติดตัวมานั่งจิบต่อจิบทีละนิดท่ามกลางเสียงจักจั่นเล่ไล่จังหวะที่แกกำลังสิกระดกเป็กสุดท้ายอยู่ดีๆก็มีพ่อใหญ่คนหนึ่งรูปร่างสูงโปร่งนุ่งผ้าโซโลงไหมสีแดงเก่าๆใส่เสื้อหม้อห่มยางออกมาจากพุ่มไม้หนาข้างศาลาเล่ามายืนยิ้มให้ตาซิดแล้วเอ่ยเสียงทุ่มๆนิ่มๆว่าบักลาพ่อใหญ่ขอกินเหล้าจักเป็กได้บ่นางดมกลิ่นมาโดดแล้วมันหอมถึกใจแท้ๆตาซิดตามภาษาคนเมาเนาะเอามาพ่อใหญ่นั่งโลดคนข้อเดียวกันเหล้าขาวนี่ละยาดีแท้แกกระเทเหล่าไส้จอกสังกะสีส่งให้พ่อใหญ่ไปตาซิดแกกระส่วนพ่อใหญ่คุยเรื่องนั่นเรื่องนี้ตามภาษาคนเมาพ่อใหญ่มาจากบ้านใดล่ะคือมายางกลางดงกลางป่าผู้เดียวแท้บ่ย่านบักหางกุดเสือสมิงมันคาบไปกินบ่พ่อใหญ่หัวรอเบาๆแล้วซดเหล้าขาวพรวดเดี๋ยวเบิดจอกเล่าเช็ดปากแล้วตอบว่ากูบ่ต้องย่านมันดอกบักลากูนี่ล่ะที่ดูแลป่าแถวนี้แล้วก็ซองมึงซุมือตอนมึงยางผ่านศาลปู่บ้านนั่นล่ะกูนึกว่ามึงสิเอาเราขาวไปถวายกูที่แท้มึงเอามาสดเองเบิดซั่นบ่ตาซิดได้ยินคำว่ากูนี่ล่ะดูแลป่ากับคำว่าศาลปู่บ้านเท่านั้นล่ะพี่น้องลมเย็นวืบหนึ่งพัดผ่านศาลาจนขนคิงขนลุกเล่าลุกสั้นพึบพอใหญ่ตรงนาก็หายวับไปกับตาเหลือแต่ความว่างเปล่ากับกลิ่นทูบหอมจางๆเศร้ามือต่อมาไทยบ้านพ่อตาซิดนั่งเฝ้าหน้าศาลปู่บ้านตั้งแต่ไกลโหสภาพเล่าคือคนบ่ได้นอนหน้าซีดสะเซี่ยวในมือถือพานทูบเทียนกับเหล่าขาวบวชใหญ่มาตั้งถวายเล่าก้มกราบปลกปากกระพร่ำว่าปู่เอ้ยหลานบ่ฮู้หลานขอโทษต่อไปนี่สิแบ่งให้ปู่กินก่อนสู่เถื่อเด้อจ้าโอ้ยปู่บ้านเพิ่นก็ใจดีเนาะมักกินเหล้าขาวนำพ่อใหญ่เค้นเว้าขำๆตอนเห็นสภาพตาซิดตั้งแต่มื้อนั้นมาตาซิดแกก็ยังกินเหล้าคือเก่าล่ะครับแต่ก่อนสิสดค่ำแรกแกสิยดลงดินบอกกล่าวปู่บ้านก่อนเสมอและที่สำคัญแกบอกกล้าย่างข้ามเขาตอนกลางคืนคนเดียวอีกเลยเอาเรื่องตาซิดดวนเหล้ากับปู่บ้านก็จบลงเท่านี้ละกาแฟเบิดพอดีพี่น้องเห็นบ่ว่าสิ่งเล่นลับเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆเฮานี่ละแค่เฮาแนมบ่เห็นมาพี่น้องขยับเข้ามานั่งล้อมวงกันคึกคักเทนอละมื้อนี้กาแฟโบราณควันกรุ่นๆพร้อมเสิร์ฟแล้วเรื่องที่คอยสิเว้ามื้อนี้มันเป็นเรื่องของความใจกล้าบ้าบินของหนุ่มน้อยบ้านเฮาทิดหนุ่มกับทิดแอมสองสหายคู่ซี่ที่เพิ่งซึกออกมาใหม่ๆกำลังห้าวคักปานมาดีดกะโหลก
เรื่องมันเกิดเมื่อวานตอนสวยๆสายๆนี่แหละครับทิดหนุ่มกับทิดแอมชวนกันยางเลาะไปดูน้ำในหน้าแถวหนองกระโดนทงหน้ามองนั่นป้าหญ้ามันรกคักย้อนว่าฝนตกลงมาใส่จนต้นข้าวเขียวตุ่มขณะที่2ทิดกำลังยางจดจ้องเลาะคันหน้าอยู่ดีๆทิดหนุ่มก็หยุดกึกหน้าซีดปานไก่ต้มพลางสี่มือไปที่กอหญ้าข้างหน้าสิ่งที่2ทิดเห็นคืองูจงอางตัวบักเอกบักบองยาวปานต้นตาลมันกำลังสู้ข้อแพ้แม่เบี้ยคู่ฟอแต่ที่สยองกว่านั้นคือในปากมันกำลังเขมือบงูเห่าตัวโตพอกันเข้าไปเครื่องโตแล้วมันเป็นภาพศึกอสรพิษที่หาดูยากคักว่างั้นเถอะบักบองมันก็บ่ยอมปล่อยเหยื่องูเห่าก็ดิ้นคลาดพลาดสู้ตายด้วยความตกใจปนย่านทิดหนุ่มกับทิดแอมพยายามสิก้าวถอยหลังแต่ดันลืนขี้ต้มคันหน้าตูม2ทิดหงายหลังตึงตกคันหน้าลงไปในร่องน้ำขี้ต้มจนเลอะเบิดโตบักบองพอมันเห็นคนตกใจมันก็สะบัดหางฝาดน้ำจนกระจายทิดแอมตะโกนลั่นนุ่มฝ้าวมือเอาปืนปาปืนแก็บกับไม้เง่าๆมาเร็วมันสิหนีแล้ว2ทิดบ่ยอมแพ้ครับวิ่งปาราบกลับบ้านไปเอาปืนแก็บคู่ใจกับไม้ไผ่เหลาปลายแหลมยาวเฟื่อยวิ่งกลับมาหม่องเดิมปรากฏว่าบักบองมันยังอยู่หม่องเก่าย้อนว่ามันกืนงูเห่าลงไปเลิกแล้วมันเลื่อยหนีซ่าทิดนุ่มเล่งปืนแก็บเป๊ะบูมกระสุนถางโค่นข้อไปนิดเดียวบักบองมันพยายามสิฉกสวนแต่ทิดแอมใช้ไม้เง่าๆกระนำตีลงไปแบบบ่ยั้งมือจนสุดท้ายพญาอสรพิษกระสิ้นฤทธิ์ฆ่าขั้นหน้าพร้อมกับงูเห่าที่มันเพิ่งกินเข้าไปนั่นล่ะขึ้นนั่นล่ะครับพี่น้องกลิ่นพริกแกงขัวหอมฝุ่งลอยไปทั่วท้ายหมู่บ้านทิดนุ่มกับทิดแอมจัดแกงทะลกหนังซับเนื้อจนละเอียดพัดใส่ใบกะเพราปลาพริกแห้งตำละเอียดกระชายซ้อยแบบจัดเต็มโอ้ยเนื้อบักบองมันคือจังเนื้อไก่ผสมเนื้อปลาแท้น้อแซ่บคักทิดแอมเว้าพางสดเหล่าขาวตามไป1 เป็กไทบ้านที่ย่างผ่านไปมากก็ได้อานิสงส์ผลบุญหรือผลกรรมก็บ่ฮู้ได้ชิมพัดเผ็ดงูจงอางกระทะบักใหญ่แกล้มเหล่าขาวกันม่วนซื่นลืมตายปานว่าบ่เคยย่านอาถรรพ์งูจงอางคาบใครที่เคยเว้ามาเลยสักนิดเว้าแล้วก็หิวข้าวคั่วแมงที่ซ่อนเลยเนาะกาแฟก็เบิดพอดีเรื่อง2ทิศพิชิตงูจงอางก็จบลงแบบอิ่มหนำสำราญจังซี่ล่ะมาพี่น้องมื้อนี้กาแฟใส่นมข้นหวานๆเยิ้มๆมาเสิร์ฟแล้วจิบแจ่ขมคอแน่เด้อเพราะเรื่องที่ข่อยสิเว้ามื้อนี้มันมีทั้งความย่านและความห้าผสมกันจนแยกบ่ออกเป็นเรื่องของบักเดียวเด็กน้อยวัยรุ่นขี้ดื้อประจำหมู่บ้านเฮาที่นึกคึกอยากเป็นฮีโร่ไปล่องของในป่าช้าบักเดียวเนี่ยมันเป็นประเภทบ่เห็นโลงศพบ่ลังน้ำตาครับมันมักอ่านหนังสือผีฟังรายการผีจนมันนึกว่าเจ้าของมีวิชาดีมื้อนั้นมันรับคำท้าหมู่ในวงเหล่าโทเหล่ามักว่าคืนวันโกนจังซี่ข่อยสิเข้าไปนั่งห่างนอนเล่นในป่าช้าท้ายวัดคนเดียวให้เบิงพอมืดค่ำลงบักเดียวก็ถือไฟฉายตากบกับมีดอิโต้เล่มหนึ่งยองเข้าป่าช้าท้ายวัดป่าหน่อยหน้าสวรรค์เฮานี่แหละครับป่าช้าบ้านเฮาสมัยก่อนมันก็รกคักมีแต่ต้นดูต้นลั่นทมและกองฟ้อนเก่าๆบรรยากาศมันวั่งเวงจนหมากะบ่กล้าเห่ามีแต่เสียงนกเขาแมวห้องกู้กู้ส่วนขนหัวลุกย่างเข้าไปได้ข้าวหนึ่งครูหนึ่งบักเดียวเริ่มใจบ่ดีลมพัดมาวืบวาบกลิ่นดอกลันทมก็หอมเย็นยะเยือกพอมันส่องไฟฉายไปทางโคนต้นลันทมยักษ์ไก่เมนลูเกามันเห็นเงาขาวๆมั่วๆกำลังขยับโตขึ้นลงบ่ใช่แค่นั้นเด้อมันได้ยินเสียงพึมพำดังออกมาจากเงานั้นว่าโอ้ยคือมาหนาวแท้น้อหิวคักเด้ขออีกจักเป็กแน่บักเดียวได้ยินคำว่าขออีกจักเป็กมันนึกว่าผีตายโหงมาขอส่วนบุญมันก็สติแตกทันทีว้าผีหลอกผีหลอกมันถิ่มเบิดทุกอย่างทั้งไฟฉายทั้งมีดใส่ตีนหมาวิ่งปลาลาบออกมาจากป่าช้าวิ่งไปฮอดบ้านพ่อใหญ่เค้นห้องตะโกนจนคนตื่นกันเบิดหมู่บ้านพ่อใหญ่เค้นผ่านเพชรกับไทบ้าน4-5 คนก็พากันถือปืนแก๊ปถือจอบยองเข้าไปในป่าช้าตามที่บักเดียวบอกผ่านเพชรแกกระซิบว่าสงสัยบักหางกุดมันสิจำแหลงกายมาหลอกเด็กน้อยบ่น้อพอไปฮอดต้นลันทมต้นเดิมผ่านเพชรส่องไฟฉายวับเข้าไปปรากฏว่าสิ่งที่เห็นบ่ใช่ผีตายโหงและบ่ใช่เสือสมิงครับแต่มันคือพ่อใหญ่สิทธิ์เจ้าเก้าเจ้าเดิมนั่นแหละครับพ่อใหญ่สิทธิ์แกนอนขดโตลีบอยู่ใต้ต้นลันทม
สภาพคือคนเมาแอจนย่างกลับบ้านบ่ไหวแกเว้าเสียงอ้อแอว่าโอ้ยพวกเจ้ามาเฮ็ดหยังกันดึกๆดื่นๆคอยแวะพักนอนเว้นข้าวเดียวเองคือมาปลุกกันแท้ที่แท้เพราะยายสิทธิ์แกไปกินเหล้าขาวอยู่บ้านขอนมาอีกแล้วขากลับมันดึกแกย่างผ่านป่าช้าเลยนึกว่าศาลาข้างทางเลยแวะนอนพักใต้ต้นไม้พอหลับไปกะละเมอหิวเหล้าออกมาบักเดี่ยวที่ขวัญอ่อนดันมาพ่อเขาพอดีเลยกลายเป็นเรื่องผีหลอกวิญญาณหลอนไปซะสั่นไทยบ้านก็เลยพากันค้ำกากจนป่าชาแตกส่วนบักเดี่ยวเนี่ยหน้าแตกหมอบ่หลับเย็บครับเสียสื่อนักร้องของเบิดเลยตั้งแต่มื้อนั้นมาไผเห็นบักเดี่ยวก็มักถามว่าเดี่ยวมื้อคืนไปแจกเป๊กผีตัวใดมาล่ะเอ้าเรื่องฮ่าๆของพ่อใหญ่ซิดก็จบลงเท่านี้ล่ะกาแฟเบิดแก้วพอดีพี่น้องเห็นบ่ว่าบางเทื่อผีก็บ่น่ากลัวเท่าคนเมาดอกน้อมาเด้อพี่น้องมื้อนี้กาแฟข่อยใส่นมข้นหวานเยิ้มๆคือเก่าเนาะจิบแกล้มเรื่องสยองขวัญปนความดื้อของเด็กน้อยบ้านเฮาแน่เป็นหยังมื้อนี้ข่อยสิเว้าเรื่องบักโอมกับบักโจ้คู่หูมหาปลาร้อยเจ้าเก่าที่นึกคึกอยากไปเบิ่งหนังกลางแปลงอยู่งานวัดบ้านขอนจนเกือบสิเอาชีวิตไปถิ่มไว้กลางทางย้อนผีแมวโพงเรื่องมันเกิดเมื่อคืนเพ็ญเดือน12พุ่นล่ะครับทางหมู่บ้านขอนเพิ่นมีงานวัดใหญ่มีทั้งหนังกลางแปลงมีทั้งรำวงย้อนยุคบักโอมกับบักโจ้มันก็วัยรุ่นเนาะใจมันสั่นพับๆอยากไปหลอยสาวบ้านขอนพ่อแม่สั่งหามก็บ่ฟังพ่อกลางดึกก็พากันหลอยย่างลัดป่าข้ามเขาไปทางบ้านขอนพุ่นละย่างมาหอดร้อยต่อระหว่างหมู่บ้านหม่องที่เป็นทางเกวียนเก่าๆสองข้างทางมีแต่ป่าหญ้าค่าคึมๆหรือว่ารกๆนี่ล่ะบักโจ้มันก็เว้าขึ้นมาโอมมึงได้กลิ่นอีหยังข้าวๆบ่วะคือจังมีไผเอาตับไตใส่พุ่งสัตว์มาตากไว้แถวนี้บักโอมก็ทำใจดีสู้เสือกินหนูเน่ามังมึงฝ่าวย่างเถาะเดี๋ยวหนังจบลุ่งสายหรือว่าคนฉายหนังเพิ่นสิเก็บจอก่อนแต่พอย่างไปได้อีกบ่กี่ก้าวเสียงแง่วดังลั่นป่าจนสองคนสะดุ้งสุดตัวพ่อบักโอมซองไฟฉายวับไปทางต้นคอยเก่าข้างทางสิ่งที่พวกมันเห็นบ่ใช่แมวบ้านธรรมดาครับแต่มันเป็นแมวตัวบักใหญ่ขนสีดำมาเมื่อยปานทานไฟแต่ในตามันสีแดงกำปานลูกไฟซองสว่างอยู่ในมืดที่สยองที่สุดก็คือในปากมันกำลังคาบข้างคกตัวบักเอกที่ใส่ทะลุออกมาแล้วมันก็จ้องหน้าบักโอมกับบักโจ้บ่วางตาปากกระทรงเสียงคูฟอแต่เสียงมันดันทุ่มลึกคือจังเสียงคนแก่ห้องข้างนั่นมันแมวโพงนี่ว่าเพราะยายจันเคยบอกว่ามันเป็นแมวที่กินของโสโครกแล้วก็มีวิญญาณผีโพงสิงอยู่บักโจ้ตะโกนบอกหมู่เสียงสั่นพ่อแมวโพงตัวนั้นมันทิ่มซากข้างคกลงดินมันก็กระโดดพรึบเดียวมาหยุดอยู่ตรงหน้าสองคนบักโอมบ่รอซ่าครับมันสาดไฟฉายใส่ตาแมวแล้วก็หันหลังใส่ตีนหมาวิ่งหนีป้าแตกกลับมาทางบ้านน้อยหน้าสมรทันทีบักโจ้ก็วิ่งตามหลังมาติดมันเล่าว่าตอนวิ่งมันรู้สึกเหมือนมีเสียงฝีเท้าเบาๆย่างตามหลังมาตลอดทางพอเหลียวหลังไปเบิงก็เห็นดวงตาแดงๆคู่นั่นวับวับแวมๆอยู่ในปุ่มไม้ตามมาทรงหอดหน้าศาลปู่บ้านผู้ละสองคนวิ่งมาหอดเฮือนสภาพหอบแหกหน้าซีดปานไก่ต้มพอยายเคนเห็นสภาพก็รู้โลดว่าโดนดีเขาแล้วเล่าเลยเอาสายสิญจน์มาผูกแขนรับขวัญให้แล้วก็ด่าซ้ำว่ากูบอกแล้วว่าคืนวันปล่อยผีอย่าไปย่างซุ่มซามแมวโพงมันบ่ได้กินแค่ข้างคกเด้อถ้ามึงดวงตกมันสิควักตับมึงกินน้ำตั้งแต่มือนั่นมาบักโอมกับบักโจ้บอกกล้าหนีเที่ยวงานวัดบ้านขอนตอนกลางคืนอีกเลยคำลงมาก็เฝ้าปิดบ้านเขานอนทิมให้ความลับของแมวโพงตาแดงยังคงวนเวียนอยู่ชายป่าต่อไปเอาเรื่องความดื้อของเด็กหน่อยบ้านเฮาก็จบลงเท่านี้ล่ะกาแฟข่อยก็เบิดพอดีพี่น้องก็ระวังเด้อคืนได้ยินเสียงแมวห้องแปลกๆอย่าเฝ้าไปส่องไฟเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิพ่อตาแดงๆของมันส่องกลับมาพี่น้องมือนี่ขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้ๆเตาถ่านแน่กาแฟมือนี่คอยจงใจชงให้ขมปื้อถึกใจข้อหนักเพราะบรรยากาศที่วัดป่าหน่อยหน้าสวรรค์เฮาย่ามนี่มันเย็นยะเยือกแปลกๆปานว่ามีร่างรายกำลังคืบคลานเข้ามาน้ำสายหมอกเรื่องของพระแปลกหน้าที่ทุดงมาจากป่าลึกร้อยต่อดงพญาเย็นเรื่องมันเริ่มเมื่อวานตอนพลูเพลแสงตะวันกำลังสิล่าหลับขอบฟ้าอยู่ดีๆก็มีพระธุดงค์รูปหนึ่งย่างกระเพกคือจังคุ้นๆเนาะออกมาจากชายป่าทึบทางทิศตะวันตก
ท่านสะพายกรดใบใหญ่บาดเหล็กสีดำสนิทผ้าจีวรสีแก่นขนุนจนเกือบดำกลิ่นอายที่แผ่ออกมามันบ่ใช่ความสมบแต่มันเป็นความกดดันจนหมาวัดที่เคยเฮาเก่งๆพากันหางจุกตูดมอบกลิบเบิดทุกตัวพระรูปนั้นย่างเข้าไปหาหลวงพ่อชุ่มเจ้าอาวาสวัดเฮาแล้วเอ่ยปากขอพักจำวัดสัก3 คืนบอกว่าสิพักเอาแรงก่อนสิข้ามเขาไปทั้งเพชรบูรณ์เสียงท่านทุ่มต่ำละเย็นปานน้ำแข็งแต่สิ่งที่เฮ็ดให้คนสังเกตคือท่านบ่ยอมเงยหน้าสบตาไผเลยเอาแต่ก้มหน้าอยู่ใต้ปีกรถตลอดเวลาจังหวะนั้นพลานเพชรกับพ่อใหญ่จันก็กำลังเอาฟืนไปถวายวัดพอดีทั้ง2 คนหยุดกึกปานนัดกันไว้พลานเพชรเล่าเอามือจับตะกรุดที่เอวไว้แน่นเพราะตะกรุดมันสั่นดิกปานสิเตือนภัยส่วนพ่อใหญ่จันแกก็จ้องมองไปที่เท่าของพระรูปนั่นเพชรมึงเห็นคือจังข่อยเห็นบ่พ่อใหญ่จันกระซิบถามเสียงเบาหวิวพลานเพชรพยักหน้าซ่าสายตาเล่าจ้องไปที่รอยตีนบนพื้นทรายวัดพระรูปนั่นย่างกระเพกข้างนึงจะหลีแถมรอยตีนมันบ่ใช่รอยเท่าคนธรรมดาแต่มันหนักแน่นและมีส่วนเว้าส่วนโค้งคือจังรอยตีนเสือที่พยายามซ่อนรูปพลานเพชรกับพ่อใหญ่จันแนมหน้ากันเพียงวินาทีเดียวก็หูใจกันโลดว่าหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮากำลังสิพ่อศึกหนักพลานเพชรสังเกตเห็นกลิ่นสาบเสือจางๆลอยออกมาจากจีวรพระรูปนั่นแทนที่สิเป็นกลิ่นธูปกลิ่นเทียนพ่อใหญ่จันเห็นเงาของพระรูปนั้นในแสงเทียนมันบ่ใช่รูปพระสงฆ์แต่มันเป็นรูปสัตว์สีเท่าโตบักเอกที่มีหางสันกุดบักหางกุดมันจำแรงกายมาอีหลีแล้วพลานเพชรกำมัดแน่นหลวงพ่อชุมท่านก็เมตตาถ้ำสูงเนาะท่านก็อนุญาตให้พักที่กุฏิไม่ก้าวท้ายวัดหม่องที่ติดกับป่าช้านั่นล่ะพลานเพชรเลยบอกพ่อใหญ่จันว่าคืนนี้เฮาอย่าเฝ้านอนเด้อพ่อใหญ่เตรียมนำมนต์กับลูกตะกรุดไว้ให้ดีคอยสังหรณ์ใจว่าคืนนี้มันสิมีคนในหมู่บ้านเฮาหายตัวไปบรรยากาศมื้อนี้มันว่างเว้งคักอีหลีพี่น้องแม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็ยังเงียบกริบกาแฟข่อยก็เบิดพอดีเรื่องพระแปลกหน้าซีเมนต์บักหางกุดปลอมโตมาล่างแค้นบักโจ้กับพรานเพชรบ่ต้องรอฟังตอนหน้าเด้อมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ขยับเขายี่ไม่เขามาใกล้ๆเตาทานแน่กาเฟ่มื้อนี้ค่อยใส่พริกไทยขยี้ลงไปน้ำจักหน่อยให้มันร้อนแรงคือจังเรื่องที่สิเว้ามื้อนี้ไผสิไปเชื่อว่าบักหางกุดเสือสมิงอาถรรพ์ที่คนทั้งป่าขามเก่งสิมาเสียทาให้กับพ่อใหญ่สิทธิ์ขี่เมาประจำหมู่บ้านเฮาย้อนเหล้าขาว40ดีกรีกับไฟแช็กอันละ5 บาทเรื่องมันเกิดเมื่อคืนวันซื่นนี่แหละครับพ่อใหญ่สิทธิ์แกก็ไปปฏิบัติภารกิจอยู่วงเหล้าบ้านขอนเจ้าเก่าจนเดึกดื่นขากลับแกก็แบกขวดเหล้าขาวที่ยังเหลืออยู่ก้นขวดย่างซั่วเซ่ร้องเพลงหมอลำเพลินลอกปลากลับบ้านน้อยนาสวรรค์เฮาคนเดียวปานโลกนี่มีแต่เพิ่นบักหางกุดมันแค้นคนบ้านเฮาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะมันก็มาดักซุ่มอยู่ตรงโค้งปลากล้วยหม่องที่มืดที่สุดมันเห็นพ่อใหญ่สิทธิ์ย่างโอนเอ็นมากันนึกในใจว่าหวานปากกูละมื้อนี้สิเอาไปเป็นกับแกล้มก่อนสิไปล่างแค้นบักโจ้พอมันพุ่งพรึบออกมาจากพุ่มไม้แทนที่พ่อใหญ่สิทธิ์สิวิ่งหนีปลาราบปานบักเดียวแกดันหยุดกึกแล้วเอียงข้อมองแบบตาปลือๆเอาบักหมาว่อตัวบักเอกมาจากไสวะคือมาโตไล่หน้าฮักแท้แกนึกว่าเสือสมิงเป็นหมาวัดครับพี่น้องบักหางกูดมันกะศูนย์คักสิเนาะมันแยกเขียวขาววับเตรียมสิขยำข้อพ่อใหญ่สิทธิ์จังหวะนั่นล่ะพ่อใหญ่สิทธิ์แกเกิดอยากสูบยาเส้นขึ้นมาพอดีแกก็ควักยาเส้นออกมาม่วนปากกระจิบเหล้าขาว40ดีกรีเข้าไปค่ำบักใหญ่แต่ยังบ่ทันกลืนเด้อแกอมไว้ในปากพอมันกระโจนเข้ามาไกลๆพอยายซิดแกกระจุดไฟแช็กกะสิสูบยาเส้นแต่มันดันจุดบ่ติดแกเลยพยายามรั่วนิ้วใส่ไฟแช็กจนไฟมันพรึบขึ้นมาแห้งๆจังหวะนั้นแกก็สำลักเหล้าขาวพอดีพรวดดอดฟู่เหล้าขาว40ดีกรีผสมกับเฟือไฟจากไฟแช็กกลายเป็นไฟพะเนียงพ่นไฟกองบักใหญ่พุ่งพรวดเข้าใส่หน้าบักหางกุดเต็มบักหางกูดมันเป็นสัตว์อาถรรพ์มันย่านไฟป่านยังดีพี่น้องเจอมังกรพ่นไฟรุ่นพ่อใหญ่สิทธิ์เข้าไปขนหน้าผากที่กำลังสิงอกใหม่กับหนวดเคราไล่พาดกรอนของมันถือไฟเลี่ยจนเหม็นสาบไปเบิดป่ามันร้องเองคือจังหมาโดนน้ำร้อนลวกสะบัดหน้าสะบัดหลังวิ่งหนีตะเลิดเปิดเปิงเข้าป่าลึกเข้าไปแบบบ่เหลียวหลังทิ้งให้พ่อใหญ่สิทธิ์ยืงเกาหัวงงเอ้าบักหมาตัวนี้ก็ได้จุดไฟแช็กให้หน่อยกับบ่ได้วิ่งหนีเฉยเลยเศร้ามาพ
พอยายซิดยางมาที่สภากาแฟเล่าเรื่องหมาหว่อพ่นไฟให้พวกเข้าฟังพรานเพชรกับพ่อใหญ่จันพากันย้อนกลับไปดูที่เกิดเหตุพ่อร้อยตีนเสือขนาดบักใหญ่ที่ไล่ตีนค้างนึงกับเพล็กๆและที่สำคัญมีเศษขนเสือที่ถูกไฟไหม้จนยิกง่อตกอยู่เพียบโอ้ยบักหางกุดเอ้ยเสียชาติเกิดเสือสมิงคักมาเสียทาให้กับคนเมาเหล่าขาวพรานเพชรหัวเราะจนท้องแข็งตั้งแต่มือนั่นมาบักหางกุดบ่กล้าโผล่หน้ามาให้พ่อใหญ่ซิดเห็นอีกเลยลือกันว่ามันย่านมนุษย์มังกรที่พ่นไฟได้คนนี้คักอีหลีเอาเรื่องพ่อใหญ่ซิดพิชิตเสือสมิงกระจบลงแบบ5-5จังสี่ล่ะกาแฟเบิดแก้วพอดีพี่น้องสิเห็นได้ว่าบางเทื่อความเมามันก็คุ้มครองเฮาได้แบบบ่นึกผันเนาะแต่ก็อย่าเลียนแบบเด้อมาเด้อพี่น้องมื้อนี้กาแฟสิขมหรือสิหวานก็สร้างแต่มันเป็นมื้อที่ไทบ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮาสิได้ปิดตำนานที่ข้างคาใจกันมาโดนขยับม่านนั่งเข้ามามื้อนี้ข่อยสิเล่าหน้าที่ระทึกของพรานเพชรกับวาระสุดท้ายของบักหางกุดให้ฟังหลังจากที่พระแปลกหน้ามาขอจำวัดแล้วพรานเพชรกับพ่อใหญ่จันแนมเห็นล่างบ่ดีคืนนั้นทั้งวัดป่าเงียบกริบป่านป่าช้าพอแจ้งสว่างหรือรุ่งเช้าหลวงพ่อจุ่มท่านสิบิณฑบาตกับปรากฏว่าพระรูปนั่นหายโตไปแล้วทิ้งไว้แต่จีวรเก่าๆที่มีขนเสือติดอยู่เต็มกุฏิพรานเพชรเล่าบ่รอซ่าครับเล่าคว้าปืนแก๊ปคู่ใจที่ลงอาคมไว้อย่างดียัดลูกตะกัวอาบน้ำมันมะนาวของพ่อใหญ่จันยางดุ่มออกไปทางท้ายวัดทันทีเล่าแนมหินร้อยตีนกระเพกลากเป็นทางยาวลงไปทางทิศตะวันตกมองที่ป่าดงพญาเย็นกำลังสิกลืนทุกอย่างมันสีนี้เข้าป่าเลิกแล้วถ้าพ้นดงนี่ไปเฮาสิตามมันบ่พ่ออีหลีพรานเพชรเบ้ากับตัวเองเล่าไส้ตีนหมาวิ่งลัดป่าแบบบ่คิดชีวิตย่างไปฮอดตีนเขาบ่อน้ำทิพย์ร้อยตีนคนก็กลายเป็นร้อยตีนเสือขนาดบักใหญ่พรานเพชรเห็นเงาล่ายพาดกลอนกำลังย่องกระเพกสิคามห้วยสุดท้ายเพื่อเขาดงทึบเล่าบ่รอซ่าประทับปืนขึ้นบ่าแล้วตะโกนเรียกเสียงหลงบักหางกุดมึงหนีบ่พ้นหรอกกำมึงมาฮอดแล้วเสียงปืนดังสนั่นป่าปานฟ้าผ่าลูกตะกัวอาพาดพุ่งเข้ากลางหน้าอกบักหางกุดพอดิบพอดีแรงปืนเฮ็ดให้ร่างเสือโครงตัวบักเอกกระเด็นหงายหลังตกน้ำห่วยไปร่างเสือที่เคยน่ากลัวค่อยๆขึ้นรูปกลายเป็นชายแก่หน้าตาเหี่ยวย่นขาพิการและที่สำคัญคือหางขาดตามรอยมีดของบักโจลาวหายใจรวยรินอยู่รินน้ำสายตาค่อยๆดรอปวูบไปพร้อมกับความเหี้ยนที่สังสมมาหลาย10 ปีบักหางกุดสิ้นชื่อณมองนั่นเองพรานเพชรย่างไปดูซากเป็นครั้งสุดท้ายเล่าพนมมือแผ่เมตตาให้ไปสู่สุขติเด้ออย่ามาเบียดเบียนกันอีกเลยพอเล่าย่างกลับมาหอดหมู่บ้านไทบ้านพากันมาโห่ร้องดีใจความมืดดำที่เคยปกคลุมหมู่บ้านมาโดนก็เริ่มจางไปน้ำแสงแดดพ่นยอดเขานี่แหละครับพี่น้องปิดตำนานบักหางกุดเสือสมิงที่เคยเฮ็ดให้คนบ้านเฮาย่านจนหัวโกรธต่อไปนี่หมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์สิได้สงบสุขเสียที่หรือเปล่าเนาะกาแฟเบิดพอบีเรื่องบักหางกุดกระจบลงทอนี่ละขอบคุณพี่น้องที่นั่งฟังมาตลอดเด้อครับแต่อย่าฝ้าวลุกไปไสเด้อสภากาแฟเฮายังมีเรื่องใหม่ๆของคนในหมู่บ้านมาเล่าสู่ฟังอีกเพียบมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ขยับมานั่งเข้ามาใกล้ๆเตาถ่านแน่กาแฟมื้อนี้ข่อยใส่เย็นจักหน่อยเด้อย้อนว่าเรื่องที่จะเล่ามื้อนี้มันฮ้อนคักเป็นเรื่องความพยายามสิสร้างมิตรภาพของ2หมู่บ้านแต่มันดันจบลงแบบมุ่นอุ้ยปุ้ยจนกลายเป็นตำนานเล่าขานกันมาฮอดซุมื้อนี้พอบักหางกุดเบิกฤทธิ์ไปหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮาก็เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกหลายขึ้นโดยเฉพาะกับบ้านท้ายโบสถ์หมู่บ้านน้องใหม่ที่เพิ่งตั้งไข่ได้บ่ดนแต่อยู่ห่างออกไปบ่ไกลพอยายเค้นก็เล็งเห็นว่าเฮาเป็นเพื่อนบ้านกันควรมีไมตรีจิตต่อกันเลยชวนผู้ใหญ่บ้านทางพุ่นจัดงานกีฬาสารสัมพันธ์2หมู่บ้านขึ้นมาสนามแข่งขันก็บ่แม่นหม่องใดหรอกครับคือทงหน้าน้องกระโดนที่เพิ่งเกี่ยวเข้าเบิดนั่นล่ะปรับหน้าดินนิดหน่อยก็กลายเป็นสนามบอลโลกประจำตำบลได้แล้วไทบ้านทั้ง2ฝ่ายพากันขนเสือขนสมตำห่อข้าวเหนียวมาเชียร์กันสวดคึกคักกีฬาไฮไลท์ก็คือฟุตบอลชายระหว่างวัยรุ่นบ้านเฮากับวัยรุ่นบ้านท้ายโบสถ์เริ่มเกมมาก็คือจังดีอยู่ดอกครับยิ้มแย้มแจ่มใสแต่พอเตะไปเตะมา
เลือดมันสูบฉีดครับพี่น้องพวกวัยรุ่นมันก็หาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วฝ่ายบ้านเฮานำทีมโดยบักโจ้มือปราบหางกุดกับบักโอมวิ่งควบปานมาดีดกะโหลกฝ่ายบ้านท้ายโบสถ์ก็มีพวกนักเลงเจ้าทินหน้าไม่ท่าทางบ่ยอมคนคือกันจังหวะที่บักโจ้กำลังสิเลี้ยงลูกเข้าประตูดันโดนกองหลังบ้านท้ายโบสถ์เสียบสกัดจนล่มกลิ้งหน้าทิ่มขี้ตมแทนที่สิเป่านกหวีดฟ้าวบักโจ้มันลุกขึ้นมาสะบัดโครนใส่หน้าคู่กรณีแล้วเว้าว่าเตะบอลหรือเตะคนวะบักหนาผีสิ้นคำเว้าบักโจ้เท่านั้นล่ะครับพี่น้องนกหวีดกรรมการก็เอาไม่อยู่มัดแรกพุ่งเข้าใส่หน้าบักโจ้บักโอมเห็นมู่โดนกับบ่ยอมใส่ตีนหมาวิ่งเข้าไปช่วยทันทีไทบ้านที่นั่งเชียร์อยู่ข้างสนามก็พากันลุกพรึบเกือบรองเท่าบินวอนปานกอพยพจานสมตำกระเด็นหายไปในกองฟางเสียงด่าดังสนั่นวันไหวฟังบ่ออกว่าไผเป็นไผหยุดเดี๋ยวนี้พวกมึงสิมาสารสัมพันธ์หรือสิมาสร้างสงครามพอยายเคนตะโกนจนข้อป่งแต่อยู่ดีๆแกก็โดนลูกหลงเกือบดาวเทียมบินมาโดนหัวจนเซ่สวดสุดท้ายกีฬาสารสัมพันธ์ก็แข่งบ่จบครับกรรมการต้องรีบวิ่งหนีเข้าป่ากล้วยพอยาย2หมู่บ้านก็ต้องพากันมาลากลูกหลานเจ้าของแยกย้ายกลับบ้านสภาพแต่ละคนคือจังไปรบมามากกว่าไปแข่งกีฬาเสื้อขาดกางเกงหลุดหน้าตาบวมเป่งตั้งแต่มือนั้นมาคำว่าสารสัมพันธ์กลายเป็นคำต้องห้ามในวงกาแฟบ้านเข้าไปพักใหญ่เลยล่ะครับพอยายเคียนแกได้แต่ถอนหายใจว่าวัยรุ่นน้อวัยรุ่นให้มันสู้กับเสือสมิงก็ยังง่ายกว่าให้มันรักกันเองอีหลีเอาเรื่องความวุ่นวายในสนามหน้าก็จบลงแบบเจ็บๆขั้นๆจังสี่ล่ะครับกาแฟเบิดแก้วพอดีพี่น้องเห็นบ่ครับว่าบางเทื่อกีฬาก็บ่ได้สร้างมิตรภาพเสมอไปเนาะถ้าใจบ่นักกีฬาพ่อมาเด้อพี่น้องขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้ๆเตาถ่านแน่มื้อนี้กาแฟข่อยชงแบบโบราณแท้ๆใส่เนยจักหน่อยให้มันหอมฝุ่งเพราะเรื่องที่จะเล่ามื้อนี้มันเป็นเรื่องความซอหล่อของคนนอกพื้นที่ที่นึกว่าของขลังเจ้าของแน่แต่สุดท้ายก็ต้องมาให้คนบ้านเฮาไปซวยลากสังขารลงมาจากเขาเรื่องมันเริ่มจากพร่านทองพร่านใหญ่ฟังบ้านขอนพุ่นละล่าวเป็นคนมันหนาในวิชาอาคมเจ้าของคักล่าวได้ยินข่าวลือว่าถ้ำบนยอดเขาหลังหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮานี่มีเหล็กไหลหรือบ่กระพวกสมบัติโบราณฝังอยู่ล่าวเลยบ่ฟังคำเตือนของไทบ้านเฮาแอบแบกปืนสะพายยามย่องขึ้นเขาไปตอนกลางคืนคนเดียวคืนนั้นพรานเพชรแกนั่งจิบเหล้ายาอยู่ใต้ถุนเฮือนแกเว้าว่าแกได้ยินเสียงหมาหอนหับกันเป็นทอดตั้งแต่ตีนเขาไปหอดโค่นถ้ำเสียงมันบ่ใช่หอนไล่คนแต่มันหอนคือจังเห็นหยังบางอย่างที่น่ากลัวคักพรานเพชรแกก็เอะใจแล้วว่าต้องมีคนไปเปิดรั่งแตนเขาแล้วละพอแจ้งสว่างลูกหลานพร่านข้องยางร้องไห้มาหาพ่อใหญ่เค้นบอกว่าพร่านท่องหายโตไปคามขึ้นกันยังบอกลับพ่อใหญ่เค้นเลยไปส่วนพ่อใหญ่จันกับพร่านเพชรพากันขึ้นเขาไปดูพ่อไปฮอดนาธรรมพะสภาพที่พ่อคือพร่านท่องนั่งตาล้อยขี้มูกขี้ตาไหลนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวว่าเอาขึ้นไปคอยบ่เอาแล้วย่านแล้วในมือแกกำก้อนหินสกปรกไว้แน่นปืนแก๊ปกระเด็นไปมองนึงสภาพคือคนเสียสติเบิดสภาพพร่านใหญ่เลยล่ะครับพี่น้องพ่อใหญ่จันแกแนมดูแล้วว่าพร่านท้องมันไปยิบหินเขียวหนุมานของเจ้าทีมาล่าวก็ย่อมให้เอาออกไปเลยสะกดวิญญาณมันไว้ในถ้ำพ่อใหญ่จันเลยต้องจัดแจงแต่งขันหาแต่งเครื่องขอขมานาธรรมร่ายมุ่นเรียกขวัญสวดอิติปิโสถอยหลังปัดรั่งควานพรานเพชรเล่าก็ต้องใส่ไม้หวายลงอาคมฟาดลงไปที่ไหล่พรานท่อง3 ที่พรานท่องสะดุ้งสุดโตร้องโฮกออกมาแล้วก็สลบพับไปทันทีไทบ้านต้องซอยกันเอาผ้าขาวมาทำเป็นเปลหามพรานท่องลงมาจากยอดเขาสภาพมุนอุ่ยปุ้ยปานหมาโดนรถชนพอแกฟื้นขึ้นมาแกจำอีหยังบ่ได้เลยรู้แต่ว่าเห็นคนโตบักใหญ่ผิวดำเหลี่ยมปากแดงกำมายืนเหยียบอกแกไว้บ่ให้ย้ายไปไสคนบ้านขอนก็ได้มักสิมาล่องของบ้านเฮาอยู่เรื่อยสุดท้ายก็บ่รอดบารมีปู่บ้านเฮาดอกพ่อใหญ่จันเว้าพร่างเขี้ยวมาค่ำบักใหญ่ตั้งแต่มื้อนั้นมาพร่านท่องกับแขวนปืนเลิกเข้าป่าไปเลยครับพี่น้องกลายเป็นคนธรรมะธรรมโมเข้าวัดเข้าว่าแทนส่วนคนบ้านขอนก็เริ่มย่านเกงอาถรรพ์เขาหลังบ้านเฮาขึ้นมาหลายเท่าโตเอาเรื่องพร่านล่องดีก็จบลงเท่านี้ละ
กาแฟเบิดแก้วพอดีพี่น้องเห็นบ่ว่าของบางอย่างมันบ่ใช่ของเฮาอย่าไปอยากได้ของเพิ่นเด็ดขาดเด้อพรานท้องสะดุ้ง มาเด้อพี่น้อง ขยับมานั่งเข้ามาใกล้ๆเตาถ่านแหน่มื้อนี้กาแฟข่อยส่งแบบพิเศษหอมกลุ่นละมุนลิ้นย้อนว่าหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮามันเริ่มเจริญขึ้นแล้วเนาะมีทั้งวัดมีทั้งโรงเรียนแต่ความเจริญมันก็มักจะมาพร้อมกับคนใหม่ๆที่บ่ฮู้จักที่ต่ำที่สูงมื้อนี้ข่อยสิเล่าเรื่องครูทิมผู้หนุ่มหน้าขาวจากกรุงเทพที่มาพอดีเข้ากับผีเจ้าวัดประจำหมู่บ้านเฮาเพราะการเวลาผ่านไปหมู่บ้านเฮาก็ใหญ่ขึ้นจนทั้งอำเภอเพิ่นส่งครูใหม่มาช่วยงานครูใหญ่ชื่อว่าครูทิมเล่าเป็นวัยรุ่นเพิ่งจบใหม่จากกรุงเทพพุ่นล่ะพี่น้องหน้าขาวจั๊วะใส่แว่นตาหนาเตอะสะพายยามใส่เสื้อเชิ้ตเรียบกริบย่างมาหอดหมู่บ้านมือแรกก็ว่างมาดนักวิชาการทันทีเล่าเว้าไทยชัดถอยชัดคำว่าเรื่องผีสางเทวดามันคือจิตวิทยาครับลุงมันบ่มีจริงดอกมันคืองมง่ายโรงเรียนบ้านเฮามันตั้งอยู่ติดกับวัดป่าเนาะครูทิมเล่าก็ได้ไปพักอยู่อาคารใหม่เก่าหลังโรงเรียนหม่องที่มองเห็นศาลาวัดเก่าๆได้ชัดเจนพอยายจันแกก็เตือนด้วยความหวังดีครูทิมเอ้ยอยู่หม่องนี้ก็สำรวมแน่เด้อเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแรงโดยเฉพาะผีเจ้าวัดเพิ่นมักส่องเบิ่งคนแปลกหน้าครูทิมเล่ากับหัวเราะเอิกอากลุงครับผมเรียนวิทยาศาสตร์มาผมบ่กลัวหรอกครับผีมันก็แค่เงาว่าแล้วเล่ากับย่างไปล้างตีนอยู่ก๊อกน้ำข้างศาลเจ้าวัดแถมยังเผลอไปเว้าซุบประมาทว่าศาลไม้เก่าๆจังสีมดปลวกขึ้นเบิดแล้วน่าสิรื้อทิมเนาะครับตกกลางคืนครูทิมนั่งตรวจการบ้านเด็กน้อยอยู่ผู้เดียวท่ามกลางแสงไฟนีออนสลัวอยู่ดีๆลมหนาวกับพัดวืบเข้ามาทั้งหน้าต่างปานว่าสิหอบเอาหลังคาหนีกลิ่นถูบหอมเย็นๆลอยมาแตะจมูกครูทิมแกก็นึกว่าพระเพิ่นจุดธูปสวดมนต์แต่อยู่ดีๆไฟกระดับพรึบในความมืดนั้นครูทิมเล่าเห็นเงาดำๆร่างบักใหญ่ยืนอยู่ตรงประตูห้องพักเงานั้นสูงจนหัวจดเพดานใส่ชุดจีวรเก่าๆแต่หน้าตานี่มองบ่เห็นมีแต่ดวงตาสีทองว่าวับจ้องเขม็งมาที่เล่าครูทิมพยายามสีห้องแต่เสียงมันบ่ออกเล่ารู้สึกเหมือนมีมือเย็นเจียบมาลูบที่หน้าผากแล้วเสียงกระซิบแหลมๆกระดังข้างหูว่าเด็กน้อยเรียนสูงมึงสิรื้อเฮือนกูสั้นบ่มากูสิพาไปเบิงเฮือนใหม่มึงอยู่ใต้ดินพุ้นสิ้นคำเว้าร่างครูทิมก็ลอยวื้อตกจากเก้าอี้เล่ารู้สึกปานว่าตัวเองกำลังดิ่งลงเหวลึกจนสลบเมือดไปเลยเศร้ามาครูใหญ่ไปพ่อครูทิมนอนสลบสไลด์อยู่ข้างศาลเจ้าวัดสภาพคือคนเสียสติใส่เสื้อกลับด้านแว่นตาแตกหน้าตาบวมเป่งพอเล่าฟื้นขึ้นมาเท่านั้นแหละพี่น้องเล่าเฝ้าคลานไปกราบศาลเจ้าวัดปลุกปากกะห้องว่าผมขอโทษครับปูผมเสือแล้วครับปูอย่าเอาผมไปอยู่ใต้ดินเลยพร่านเพชรกับพ่อใหญ่จันต้องมาทำพิธีรับขวัญให้เล่าไข่ขึ้นอยู่3 มื้อ 3 คืนพอหายดีปุ๊บครูทิมกลายเป็นคนใหม่ทันทีอาหารเลิกกินแซนด์วิชหันมาจำแจวบองกับข้าวเหนียวแซ่บคักการแต่งตัวนุ่งสุโรงยางเลาะหมู่บ้านปานไพบ้านแท้ๆวิถีชีวิตก่อนสิเฮ็ดหยังเล่าต้องไปจุดธูปบอกปู่เจ้าวัดสุเทื่อแถมยังเป็นแกนนำผ้าสมทบทุนซ่อมศาลปู่เจ้าวัดจนสวยงามวิทยาศาสตร์มันก็ดีอยู่ครับปู่แต่เรื่องปู่บ้านปู่เมืองนี่เฮาบ่รู้เกียรติก็ดีที่สุดแล้วครับครูทิมเว้าพร่างไหว้ศาลเจ้าวัดอย่างนอบน้อมอ้าวเรื่องครูทิมก็จบลงแบบแฮปปี้เนาะพี่น้องเห็นบ่ล่ะว่าปู่เจ้าวัดเพิ่นบ่ได้ใจร้ายดอกเพิ่นแค่สอนคนปากดีให้หูจักที่ต่ำที่สูงเฉยๆกาแฟเบิดพอดีเรื่องครูใหม่หัวใจอีสานก็จบลงเท่านี้ล่ะ